เมื่อก่อนนี้เรามักได้ยินสุภาษิตที่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใครที่สุขภาพไม่แข็งแรงหรือผ่านการเจ็บป่วยแบบค่อนข้างหนักมาแล้วจะเห็นด้วย 100% นะคะแต่ปัจจุบันนี้สิ่งที่เราได้ยินบ่อยกว่าและทุกคนเห็นด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยเลยก็คือการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐแล้วการไม่มีหนี้เราเลือกได้ไหมนะถ้าตอนนี้เราเลือกไม่ได้เพราะว่าเราเป็นหนี้ไปแล้วจะทำอย่างไรถึงจะพาตัวเองให้พ้นจากสภาพการเป็นหนี้คลิปนี้มีวิธีและมีข้อคิดที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีหนี้อยู่และสำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีหนี้ก็ฟังได้นะคะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าใครเคยมีประสบการณ์หรือกำลังเผชิญอยู่กับปัญหามีหนี้จำนวนมากที่ทำให้เราเครียดอยู่ลึกๆเมื่อนึกถึงภาระหนี้ที่มีอยู่หรือว่าเครียดมากเพราะเราไม่สามารถหาเงินมาจ่ายหนี้ได้ซึ่งผิดไปจากที่เราเคยคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้บ้างไหมคะสำหรับคนที่ผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วที่เราผ่านมาได้เราใช้วิธีแก้ปัญหาการมีหนี้จำนวนมากหรือการมีเจ้าหนี้หลายรายของเราอย่างไรบ้างคะบางคนบอกให้เลือกจ่ายหนี้ที่คิดดอกเบี้ยสูงสุดก่อนเพราะว่าดอกเบี้ยโหดมากจะได้ประหยัดเงินค่าดอกเบี้ยบางคนก็จำเป็นต้องกู้เงินจากที่ใหม่เพื่อมาจ่ายคืนหนี้เก่าซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีแก้ไขหนี้ที่หลากหลายแตกต่างกันถ้าใครยังประสบปัญหามีหนี้หลายก้อนที่ต้องจ่ายพร้อมๆกันและยังไม่รู้ว่าจะออกจากสภาวะนี้อย่างไรลองใช้วิธีที่จะพูดถึงดูนะคะสามารถช่วยคุณแก้ปัญหานี้ให้หมดได้แน่นอนค่ะก่อนจะไปฟังวิธีแก้ปัญหาเรามารู้กันก่อนว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเรามีหนี้ตั้งแต่จำนวนเล็กน้อยไปจนถึงจำนวนมากที่เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนี้ครัวเรือนระดับสูงอยู่ในปัจจุบันนี้อันดับแรกนะคะสำหรับบางคนแล้วการมีหนี้ไม่ได้มาจากการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะคะแต่มีสาเหตุจากความยากจนความจำเป็นในชีวิตเช่นตัวเราหรือคนในครอบครัวเกิดเจ็บป่วยต้องรักษาพยาบาลเราก็ต้องขนขวายหาเงินมาเป็นค่ารักษาถูกไหมคะถ้าเรามีเงินไม่พอเราก็อาจจะหยิบยืมจากญาติจากคนรู้จักหรือกู้เงินจากแหล่งเงินกู้ต่างๆเมื่อถึงกำหนดใช้คืนเป็นไปได้ค่ะที่เราอาจจะหาเงินมาชำระคืนได้ไม่ทันก็ทำให้เราเข้าสู่วงจรการเป็นหนี้ได้หรือในเรื่องของการศึกษามีหลายครอบครัวเลยค่ะที่เวลาลูกๆจะเปิดเทอมทีพ่อแม่ต้องกู้หรือยืมเงินเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายเช่นค่าหนังสือค่าเสื้อผ้าชุดนักเรียนค่ากระเป๋ารองเท้าหรือถ้าเป็นเด็กที่โตหน่อยหลายๆคนก็จำเป็นต้องกู้กยศหรือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อที่จะให้มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนอกจากกรณีนี้ก็มีกรณีการกู้เพื่อซื้อหรือว่าสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยเป็นของตนเองซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าจะผ่อนชำระหมดนะคะ 2. สาเหตุจากพฤติกรรมการใช้จ่ายแบบควบคุมตนเองไม่ได้ของเราเช่นพฤติกรรมเวลาที่เราอยากได้อะไรเราก็จะตัดสินใจซื้อหรือว่าใช้จ่ายโดยไม่ได้หยุดถามตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วสิ่งนั้นจำเป็นสำหรับเราขนาดไหนหรือจริงๆแล้วเราไม่ต้องซื้อก็ได้ใช่หรือไม่หรือถ้าเราใช้เวลานานหน่อยกับความอยากซื้ออยากได้ของเราจะมีหลายครั้งเลยค่ะที่เราตัดสินใจไม่ซื้อหรือเรามักได้ยินคำพูดที่ว่าเวลาเครียดต้องช้อปปิ้งถึงจะหายเครียดเวลาทำอะไรสำเร็จต้องให้รางวัลกับตัวเองทุกครั้งเวลาที่เราอยากได้อะไรเราก็มักจะใช้เหตุผลเหล่านี้มาบอกตัวเองและมักใช้บัตรเครดิตเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในการใช้จ่ายของเราจนชินโดยมักคิดง่ายๆว่าเรามีเงินจ่ายหรือเราสามารถจะจ่ายได้น้อยคนค่ะที่เวลาใช้บัตรเครดิตแล้วจะคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถจ่ายบัตรเครดิตรอบนั้นๆได้หรอกส่วนใหญ่เราจะมั่นใจว่าเราจ่ายได้หรือเราหาวิธีดีลกับบัตรเครดิตจนได้เช่นแบ่งผ่อนชำระเป็นงวดๆแล้วก็ยอมจ่ายดอกเบี้ยไปซึ่งบัตรเครดิตเป็นช่องทางให้เราหลงเพลิดเพลินในการใช้จ่ายจนตัวเราก่อหนี้ได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อและโดยทั่วไปคนเรามักจะมีบัตรเครดิตมากกว่า1 ใบนะคะบางคนเปิดกระเป๋ามาทีเรียงเป็นแถวเลยค่ะมีทุกค่ายทุกธนาคารบัตรใบไหนวงเงินใกล้เต็มก็วนไปใช้ใบใหม่บางคนบัตรวงเงินไม่เต็มแต่ต้องพยายามใช้ให้เยอะเพราะถือบัตรประเภท privilege card ที่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการใช้จ่ายต่อปีไว้ค่อนข้างสูงเพื่อรักษาสิทธิพิเศษต่างๆของบัตรเราก็เลยเหมือนมี
แรงจูงใจให้ต้องใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตให้เยอะๆเข้าไว้ นอกจากนี้เรามักเป็นเหยื่อของการตลาดของโปรโมชั่นที่ออกมาตลอดเวลาถูกโฆษณาชวนเชื่อของสินค้าและบริการต่างๆบวกกับความอยากได้อยากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ตัวเรามีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้เราติดกับดักการใช้บัตรเครดิตโดยไม่รู้ตัวซึ่งทัศนคติพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าอยากได้อะไรก็ได้อยากใช้อะไรก็ใช้จะมาจากเรื่องที่น่ายินดีจากความดีใจความเสียใจความเครียดอะไรก็แล้วแต่เราก็จะลงเอยด้วยพฤติกรรมการใช้จ่ายแบบนี้อยู่เรื่อยๆแบบที่เรียกว่าเป็นนิสัยที่หยุดไม่ได้ไปแล้วจนถึงวันหนึ่งเราอยากจะเลิกพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเลิกง่ายๆซะแล้วค่ะจากเดิมที่ตอนเราเริ่มทำงานใหม่ๆเราไม่เคยมีหนี้ก็กลายเป็นว่าเรามีหนี้จำนวนมาก 3. การใช้ชีวิตตามค่านิยมของสังคมเราถูกค่านิยมของสังคมที่เราอยู่ที่เราเติบโตมาหล่อหลอมให้เราคิดแล้วก็ทำตามแบบคนส่วนใหญ่ในสังคมทำกันโดยเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติเป็นสิ่งที่ถูกที่เราจะคิดและเชื่อแบบนั้นถ้าเราถามคนอื่นๆว่าเราควรดำเนินชีวิตแบบไหนคำตอบที่ได้รับก็จะคล้ายๆกันเพราะคนส่วนใหญ่ในสังคมก็ดำเนินชีวิตแบบนี้เช่นค่านิยมที่ว่าเมื่อเราทำงานได้แล้วมีความมั่นคงแล้วเราควรจะมีรถมีบ้านเป็นของตัวเองเราจะได้รู้สึกภูมิใจว่าเราประสบความสำเร็จมีความมั่นคงแล้วการเป็นเจ้าของบ้านหรือรถก็ไม่ใช่เรื่องยากแค่มีเงินดาวน์ทำงานไปแล้วก็ผ่อนไปสุดท้ายก็ผ่อนหมดเองในเรื่องของการซื้อหรือสร้างบ้านถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลือกหลังใหญ่ไปเลยเผื่อว่าวันหนึ่งเราแต่งงานมีลูกจะได้มีพื้นที่เผื่อเอาไว้สำหรับลูกด้วยเลยคนส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกันว่าถ้าจะรอให้พร้อมเราค่อยซื้อบ้านด้วยเงินเก็บในชีวิตนี้คงไม่ได้มีบ้านอยู่เป็นของตัวเองเพราะเราก็จะกินแล้วก็ใช้จ่ายหมดไปในแต่ละเดือนจนเงินไม่มีพอเหลือเก็บที่จะมาซื้อบ้านได้เราไม่ค่อยได้ยินใครบอกเราหรอกค่ะว่าบ้านน่ะเลือกหลังเล็กๆก็พอจะได้ไม่เป็นภาระมากนักไอ้ที่จะสร้างหลังใหญ่เผื่อเอาไว้สำหรับลูกหลานน่ะไม่ต้องขนาดนั้นหรอกลูกๆเวลาที่เขาโตขึ้นเขาก็อาจจะไม่ได้อยากอยู่บ้านเดียวกับเราแล้วเขาก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นอิสระเลือกบ้านหรือที่อยู่ในแบบที่เขาต้องการเองเราเนี่ยควรเก็บเงินไว้เยอะๆจะดีกว่าเอาไว้จ้างคนดูแลเราตอนแก่ตัวเผื่อว่าเราไม่มีลูกหลานหรือลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยเราจะได้ไม่ลำบากหรือค่านิยมที่ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเช่นถ้าเราเห็นใครขับรถใหม่ขับรถราคาแพงหรือเปลี่ยนรถใช้บ่อยๆแวบแรกที่เราจะคิดก็คือคนคนนี้น่าจะมีฐานะดีหรือเป็นคนเก่งที่ประสบความสำเร็จมีความสามารถมีรายได้สูงมากๆถึงสามารถเปลี่ยนรถใช้ได้บ่อยๆซึ่งในชีวิตจริงก็มีคนจำนวนมากค่ะที่มีหนี้สินเยอะเพราะต้องการดำเนินชีวิตแบบดูดีมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของคนรอบข้างภายในจะเครียดขนาดไหนคนอื่นคงไม่รู้ซึ่งถ้าใครกำลังเผชิญเหตุการณ์และมีปัญหาลักษณะนี้อยู่คือมีหนี้เต็มไปหมดแต่ยังต้องรักษารูปแบบการดำเนินชีวิตแบบที่คิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีเงินมีความสามารถเขาทำกันคุณอาจต้องหยุดและลองถามตัวเองแบบจริงจังค่ะว่าคุณมีความสุขจริงๆหรือเปล่ากับการใช้ชีวิตแบบนี้และจะแบกชีวิตในลักษณะนี้ไปได้นานขนาดไหน 4. ความประมาทในการใช้ชีวิตการที่เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแบบไม่ได้วางเป้าหมายแบบไม่มีแผนที่ชีวิตของตัวเองว่าในระหว่างที่เราทำงานหาเงินได้เราจะดำเนินชีวิตแบบไหนเราตั้งใจจะทำงานจนถึงอายุเท่าไหร่ถึงจะเกษียณและเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบใดเราต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ถึงจะพอถ้าเราไม่เริ่มเก็บออมตอนที่เรายังหนุ่มสาวแล้วเราจะเริ่มเก็บออมตอนอายุเท่าไหร่ดีล่ะนอกจากนี้เราเคยลองตั้งคำถามกับตัวเองบ้างไหมคะว่าถ้าโชคไม่ดีชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเกิดเราเจ็บป่วยแล้วกลับมาทำงานตามปกติไม่ได้อีกเราจะทำอย่างไรซึ่งคนที่มีหนี้สินเยอะสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมีความประมาทในการดำเนินชีวิตคิดว่าตนเองจะสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้เรื่อยๆยังมีเวลาเหลืออีกเยอะถ้าเวลาที่ผ่านไปเราใช้ชีวิตแบบมีหนี้สินเยอะต้องทำงานใช้หนี้ตลอดเวลาเราก็จะขาดโอกาสในการนำเงินที่ได้จากการทำงานไปลงทุนไปต่อยอดเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง
ถ้าเรารู้ตัวช้ามาเริ่มตอนที่เราอายุมากพอสมควรแล้วจะนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงเราก็มีความกังวลในเรื่องของความผันผวนและผลขาดทุนบวกกับระยะเวลาในการลงทุนเหลืออยู่จำกัดเราอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนักได้แต่ยอมรับสภาพบางคนบอกว่าก็ยังแก้ตัวทันนะเพราะว่าในเวลาที่เราอายุมากฐานรายได้หรือเงินเดือนของเราจะสูงกว่าตอนที่เราทำงานใหม่ๆก็จริงค่ะแต่ว่าคุณก็จะเหนื่อยมากเลยนะคะกับช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตคุณบางคนก็ติดการพนันคิดว่าถ้าโชคดีได้เงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งแล้วจะเลิกซึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มีลักษณะของการติดไปแล้วมันไม่ได้เลิกง่ายๆหรอกค่ะถ้าคุณเคยเล่นพนันแล้วได้คุณก็จะอยากได้เพิ่มมันจะมีความล่อตาล่อใจให้คุณต้องกลับไปเล่นใหม่หรือถ้าคุณเคยเล่นแล้วเสียคุณก็จะอยากแก้ตัวอยากถอนทุนคืนสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเสียให้กับเจ้ามืออยู่ดีเราควรรู้เท่าทันและอยู่ให้ห่างสิ่งหรือพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีอาการเสพติดหรือแอดดิกเพราะมันทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสที่จะได้ตั้งใจทำงานและเก็บเงินสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองไม่แน่ใจว่าพวกเราประเมินหรือมองเรื่องการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ว่าเป็นการพนันหรือเปล่าแต่อยากให้พวกเรามองให้ออกว่าการถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเป็นเรื่องของความโชคดีที่อาจจะอยู่กับเราแบบไม่ยั่งยืนเพราะถ้าเราไม่สามารถดูแลเงินจำนวนมากที่เราได้รับมาเพียงชั่วข้ามคืนความโชคดีนั้นก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานแล้วก็ต้องจากไปเพราะถ้าเราไม่ได้ถูกเทรนไม่ได้ถูกฝึกฝนให้มีประสบการณ์ที่จะรู้จักอดทนไม่ใช้เงินไปกับความต้องการหรือความสุขเพียงช่วงสั้นๆเงินนั้นก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานแล้วก็ต้องหมดไปค่ะค่ะทีนี้มาดูวิธีแก้ปัญหาหนี้จำนวนมากที่กำลังจะพูดถึงนะคะเราเรียกแนวทางการแก้หนี้แบบนี้ว่า snowball effect ค่ะถ้าเราเคยเห็นคลิปหรือข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์หิมะถล่มแล้วมี effect คือสร้างผลกระทบให้กับผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเช่นคนไม่สามารถสัญจรผ่านถนนที่มีเหตุการณ์หิมะถล่มลงมาขวางเส้นทางได้ต้องรอเจ้าหน้าที่มาเคลียร์ก้อนหิมะขนาดใหญ่ที่ปิดทับเส้นทางออกไปก่อนเหตุการณ์ถึงจะเป็นปกติเหตุการณ์หิมะที่ถล่มลงมาแล้วสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นก็เป็นผลมาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆคือก้อนหิมะขนาดเล็กหรือ snowball บนยอดเขาที่อาจจะถูกแรงลมหรือแรงคนที่ปั้นหิมะเป็นลูกเล็กๆแล้วปล่อยให้กลิ้งตกลงมาตามทางเมื่อผนึกรวมตัวกับหิมะระหว่างทางก็ทำให้ก้อนหิมะเล็กๆนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยมวลของก้อนหิมะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและแรงที่มีมากขึ้นเมื่อมันกลิ้งตกลงมาจนถึงพื้นด้านล่างก็ทำให้มันแตกกระจายและมีพลังงานมากพอที่จะกลายเป็นหิมะถล่มเราจะนำแนวคิดเรื่อง snowball effect มาใช้กับการจัดการหนี้ที่มีจำนวนมากค่ะเราจะทำให้หนี้ค่อยๆหมดไปทีละก้อนเหมือนการปล่อยหรือกลิ้งลูกหิมะขนาดเล็กสุดเปรียบเหมือนหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดของเราลงมาจากยอดเขาผ่านเส้นทางแต่ละจุดในที่นี้ก็คือหนี้แต่ละก้อนลงมาทีละขั้นทีละขั้นจนมาถึงขั้นสุดท้ายก็คือหนี้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดของเราค่ะซึ่งการที่เราจัดการหนี้หรือจ่ายคืนหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดก่อนเพราะว่าจัดการให้หมดไปได้ง่ายที่สุดง่ายกว่าก้อนอื่นๆสมมุติว่าเราเคยมีเจ้าหนี้6 รายนะคะเราใช้คืนหมดไปแล้ว1 รายก็จะเหลือแค่5 รายเมื่อเห็นผลลัพธ์ว่าจำนวนเจ้าหนี้เราลดลงเราก็จะมีกำลังใจมีความมั่นใจมากขึ้นว่าสำหรับจำนวนเจ้าหนี้อื่นๆที่เหลือเราก็จะสามารถใช้คืนให้หมดไปได้ทีละรายเช่นเดียวกับรายแรกค่ะวิธีแก้ปัญหาหนี้แบบ snowball effect มีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. เราต้องตั้งเป้าหมายอย่างแน่วแน่ว่าเราจะใช้คืนหนี้ให้หมดเร็วที่สุดให้ได้โดยที่จะไม่ก่อหนี้ใหม่อย่างไม่จำเป็นโดยเด็ดขาดเพราะอะไรคะถึงต้องจริงจังขนาดนั้นเพราะการใช้คืนหนี้ให้หมดโดยเร็วจำเป็นต้องใช้ความตั้งใจความอดทนและกำลังใจอย่างมากนะคะถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายแบบจริงจังที่จะไม่ก่อหนี้ใหม่ในระหว่างที่เราใช้คืนหนี้ได้บ้างแล้วถ้าเราเผลอไปก่อหนี้ใหม่อีกเวลาที่เรามาดูสถานการณ์หนี้โดยรวมของเราอะค่ะเราจะรู้สึกเหมือนจำนวนหนี้ของเราไม่ได้ดีขึ้นเลยหนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมพอทำไปแล้วเหมือนไม่เห็นผลเราอาจจะยอมแพ้แล้วก็ล้มเลิกกลางทางได้นะคะ 2. ทำลิสต์รายการหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่ออกมา
จากหนี้ก้อนเล็กที่สุดลงไปจนถึงหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดโดยใส่จำนวนเงินที่เป็นยอดเต็มและยอดขั้นต่ำที่ต้องชำระของหนี้แต่ละรายการเสร็จแล้วลองบวกยอดขั้นต่ำที่ต้องชำระทั้งหมดดูนะคะยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเรามีหนี้6รายการดังนี้ 1. หนี้บัตรเครดิตใบที่ 1เรามียอดหนี้ 10,000 บาทขั้นต่ำที่ต้องชำระสมมุติว่า 5% ของ 10,000 บาทก็คือ500 บาทนะคะ 2. หนี้บัตรเครดิตใบที่ 2มียอดหนี้ 50,000 บาทยอดขั้นต่ำ 5% ของ 50,000 ก็คือ 2,500 บาท 3. หนี้บัตรเครดิตใบที่ 3ยอดหนี้ 100,000 บาทขั้นต่ำ 5% ของ 100,000 ก็คือ 5,000 บาท 4. หนี้กยศ. 100,000 บาทโดยทั่วไปแล้วหนี้กยศ. จะให้เราชำระเป็นรายปีแต่ว่าเราสามารถขอผ่อนชำระเป็นรายเดือนก็ได้โดยมีเงื่อนไขว่ายอดที่เราผ่อนชำระรายเดือนเมื่อรวมกันแล้วทั้งปีจะต้องไม่ต่ำกว่ายอดรายปีที่กยศ. กำหนดในที่นี้ยอดหนี้กยศ. 100,000 บาทสมมุติว่าเราจะผ่อนชำระรายเดือนอยู่ที่500 บาทต่อเดือนนะคะ 5. หนี้รถยนต์หนี้รถยนต์1 ล้านบาทที่ต้องผ่อนชำระต่อเดือนจะอยู่ที่ 16,666 บาทนะคะ 6. หนี้บ้าน3 ล้านบาทหนี้ที่ต้องผ่อนชำระขั้นต่ำต่อเดือนอยู่ที่ 10,000 บาทเมื่อเราลองรวมยอดขั้นต่ำที่ต้องชำระของหนี้6รายการนี้ออกมาแล้วจะอยู่ที่ 35,166 บาทต่อเดือนนะคะจากตัวอย่างนี้นะคะถ้าเราคำนวณออกมาแล้วเรามีเงินไม่พอที่จะจ่ายถึง 35,166 บาทต่อเดือนเราต้องยอมรับว่าเรามีภาระหนี้ที่มากเกินไปเราอาจจะลองพิจารณาดูค่ะว่าภาระอย่างเช่นภาระในการผ่อนรถของเราเนี่ยสูงเกินไปไหมเราลองเปลี่ยนมาใช้รถที่ราคาถูกกว่านี้ดีไหมจะได้ช่วยให้เราลดภาระหนี้รถยนต์ลงแล้วทำให้เรามีความคล่องตัวในการจัดการหนี้ได้ดีขึ้นนอกจากนี้เราอาจจะเลือกขายสิ่งของเครื่องใช้ที่เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้แล้วเช่นนาฬิกากระเป๋าเพื่อให้เรามีจำนวนเงินเข้ามาช่วยให้เราจ่ายหนี้ได้เร็วขึ้นบางท่านตัดใจขายไม่ได้ก็อยากให้มองว่าถ้าวันหนึ่งภาระหนี้สินของเราหมดลงแล้วเรามีฐานะการเงินที่มั่นคงมากกว่านี้แล้วเราค่อยซื้อตอนนั้นตอนที่เราพร้อมกว่านี้จะดีกว่าไหม 3. เริ่มปิดหนี้ทีละก้อนโดยเริ่มจากก้อนบนสุดก่อนโดยเราจะจ่ายหนี้ก้อนอื่นๆเป็นยอดขั้นต่ำยกเว้นก้อนบนสุดที่เราจะจ่ายเต็มจำนวนเนื่องจากเราต้องการปิดหนี้ก้อนนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้การเริ่มต้นของเราเป็นการเริ่มต้นที่มีพลังนะคะซึ่งจากตัวอย่างหนี้ก้อนแรกคือบัตรเครดิตใบที่ 1เราจะจ่ายเต็มจำนวนที่ 10,000 บาทส่วนก้อนอื่นๆเราจะจ่ายขั้นต่ำดังนี้นะคะจ่ายขั้นต่ำหนี้บัตรเครดิตใบที่ 2 2,500 บาทจ่ายขั้นต่ำหนี้บัตรเครดิตใบที่ 3 5,000 บาทจ่ายขั้นต่ำหนี้กยศ. 500 บาทจ่ายขั้นต่ำหนี้รถยนต์ 16,666 บาทและจ่ายขั้นต่ำหนี้บ้าน 10,000 บาทรวมจำนวนแล้วยอดหนี้ที่เราจะจ่ายทั้งหมดก็คือ 44,666 บาทนะคะถ้าหากเป็นกรณียอดหนี้ของคุณเวลาที่คำนวณออกมาแล้วไม่สามารถปิดหนี้ก้อนแรกในครั้งแรกได้ให้ลองคำนวณดูนะคะว่าต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะปิดหนี้ก้อนนี้ได้แต่ไม่ควรจะนานมากเกินไปนะคะเพราะถ้าคุณไม่สามารถปิดหนี้ก้อนแรกได้เร็วคุณอาจจะหมดกำลังใจในการปิดหนี้แล้วก็วนกลับไปก่อหนี้ใหม่อีกซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้อาจจะต้องดำเนินการอย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นบางท่านอาจจะเลือกทำงานหารายได้เสริมเพิ่มเข้ามาหรือเลือกประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทานข้าวนอกบ้านน้อยลงหรืออาจจะเลือกที่จะใช้วิธีขายสิ่งของที่เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้แล้วในตอนนี้ออกไปก่อนนะคะหลังจากปิดหนี้ก้อนแรกได้แล้วเราก็จะโฟกัสไปที่หนี้ก้อนเล็กที่สุดที่รองลงมาโดยเราจะดำเนินการปิดให้เร็วที่สุดเช่นกันจากตัวอย่างหนี้ก้อนที่2ก็คือหนี้บัตรเครดิตใบที่2ในครั้งนี้เราจะจ่าย 12,500 บาทให้กับบัตรเครดิตใบที่2โดยมาจากยอดที่เคยจ่ายเต็มหนี้บัตรเครดิตใบที่ 1 10,000 บาทรวมกับยอดขั้นต่ำที่เคยจ่ายบัตรเครดิตใบที่ 2 2,500 บาทเป็น 12,500 บาทนะคะและสำหรับหนี้ก้อนอื่นๆ
เราจะจ่ายขั้นต่ำคือหนี้บัตรเครดิตใบที่3จ่าย 5,000 บาทหนี้กยศจ่าย500 บาทหนี้รถจ่าย 16,666 บาทหนี้บ้านจ่าย 10,000 บาทรวมแล้วก็จะอยู่ที่ 44,666 บาทเช่นเดิมนะคะถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะสามารถปิดหนี้ก้อนที่2ได้ภายใน4เดือนนะคะหลังจากที่เราปิดหนี้ก้อนที่2ได้สำเร็จแล้วเราก็จะมาโฟกัสที่หนี้ก้อนที่3ในที่นี้ก็คือหนี้บัตรเครดิตใบที่3ในขั้นนี้เราจะจ่ายหนี้บัตรเครดิตใบที่3เป็นจำนวนเงิน 17,500 บาทต่อเดือนนะคะโดยมาจากยอดเต็มที่เคยจ่ายบัตรเครดิตใบที่1 10,000 บาทยอดขั้นต่ำที่เคยจ่ายบัตรเครดิตใบที่2 2,500 บาทและยอดขั้นต่ำที่เคยจ่ายบัตรเครดิตใบที่3 5,000 บาทรวมแล้วทั้งหมดก็คือ 17,500 บาทต่อเดือนนะคะส่วนหนี้ก้อนอื่นๆเราจะจ่ายขั้นต่ำก็คือหนี้กยศจ่าย500หนี้รถจ่าย 16,666 บาทหนี้บ้านจ่าย 10,000 บาทรวมแล้วก็คือ 44,666 บาทนะคะถ้าเราจ่ายแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเราจะสามารถปิดหนี้ก้อนที่3ได้ภายใน 5-6 เดือนนะคะการปิดหนี้ก้อนที่4หรือหนี้กยศในขั้นนี้เราจะจ่ายหนี้กยศเป็นจำนวนเงิน 18,000 บาทต่อเดือนนะคะโดยมาจากยอดเต็มที่เคยจ่ายหนี้บัตรเครดิตใบที่1 10,000 บาทยอดขั้นต่ำที่เคยจ่ายบัตรเครดิตใบที่2 2,500 บาทยอดขั้นต่ำที่เคยจ่ายบัตรเครดิตใบที่3 5,000 บาทและยอดขั้นต่ำที่เคยจ่ายหนี้กยศ500 บาทรวมแล้วก็คือ 18,000 บาทต่อเดือนนะคะส่วนหนี้ก้อนอื่นคือหนี้รถเราก็จะจ่ายเท่าเดิมคือยอดขั้นต่ำ 16,666 บาทและจ่ายหนี้บ้าน 10,000 บาทนะคะถ้าทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆประมาณ 5-6 เดือนเราก็จะสามารถปิดหนี้ก้อนที่4หรือหนี้กยศได้สำเร็จนะคะการปิดหนี้ก้อนที่5และก้อนที่6ก็ใช้หลักการเหมือนเดิมนะคะโดยทุกครั้งที่มีโอกาสปิดหนี้ให้พยายามทำให้ได้เร็วที่สุดสมมุติคุณได้รับเบี้ยเลี้ยงโบนัสหรือเงินพิเศษอื่นๆก็ให้พยายามนำมาปิดหนี้ให้ได้ไวที่สุดโดยไม่ต้องเสียดายว่าจะนำเงินไปลงทุนก่อนนะคะเพราะตราบใดที่คุณยังมีหนี้อยู่หนี้ของคุณอาจจะเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าคุณไม่รีบปิดหนี้ให้เร็วแต่นำเงินไปลงทุนในขณะที่มีหนี้สินจำนวนมากอยู่วันหนึ่งถ้าปัญหาหนี้เพิ่มขึ้นถึงขั้นวิกฤตต่อให้คุณมีเงินลงทุนคุณก็จำเป็นต้องขายสินทรัพย์หรือสิ่งที่คุณลงทุนมาใช้หนี้อยู่ดีและถ้าจำเป็นต้องขายในเวลาที่ราคาทรัพย์สินนั้นมีราคาลดต่ำลงจะยิ่งทำให้คุณมีความเครียดเพิ่มขึ้นเพราะคุณจะนึกเสียดายว่าถ้ารู้อย่างนี้นำเงินไปใช้หนี้ก่อนจะดีกว่าในภาวะที่คุณยังมีหนี้จำนวนมากอยู่สิ่งที่ทำได้มีเพียงการสะสมเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.หรือกองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนในอัตราสูงสุดเท่าที่ทำได้นะคะถ้าคุณจัดการหนี้ทุกอย่างหมดลงจนเหลือแค่ภาระหนี้บ้านแล้วนั่นแหละค่ะคุณถึงจะนำเงินที่คุณต้องการไปลงทุนได้โดยก่อนที่จะนำเงินไปลงทุนอย่าลืมว่าคุณควรมีเงินสำรองเอาไว้ในบัญชีที่มีสภาพคล่องจำนวน 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนก่อนนะคะเผื่อเอาไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเช่นเกิดเจ็บป่วยหรือตกงานคุณจะได้ไม่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการเป็นหนี้อีกและหลังจากมีเงินสำรองฉุกเฉินดังกล่าวแล้วคุณจะได้สามารถลงทุนได้อย่างสบายใจเพราะถึงสถานการณ์ตลาดจะผันผวนคุณก็ไม่ได้มีภาระหนี้อะไรที่ต้องเป็นกังวลมากนักคุณสามารถรอคอยให้สถานการณ์การลงทุนของคุณกลับมาอยู่ในภาวะปกติได้อย่างใจเย็นนะคะก่อนจบในส่วนนี้ขอให้ข้อมูลตัวเลขอัตราส่วนหนี้สินจากรายได้เช่นถ้าเรามีรายได้เดือนละ100 บาทเราต้องจ่ายหนี้เดือนละเท่าไหร่มันจะบ่งบอกได้ค่ะว่าสถานการณ์ของเราโอเคไหมหรือว่าน่าเป็นห่วงขนาดไหนอันดับแรกนะคะอัตราส่วนการชำระหนี้คือการจ่ายหนี้ที่ไม่ใช่หนี้เพื่อการซื้อหรือสร้างบ้านเช่นหนี้ผ่อนรถหนี้บัตรเครดิตซึ่งบัตรเครดิตเราก็มักจะใช้ไปกับการกินช็อปเที่ยวนะคะถ้าเรามีอัตราส่วนหนี้ประเภทนี้สูงเกินกว่า 20%
มันคือสัญญาณที่บอกว่าเรามีหนี้สินที่สูงเกินไปหรือมีการใช้จ่ายที่เกินตัวอยู่นะคะเช่นถ้าเรามีรายได้100 บาทเรามีภาระต้องผ่อนรถหนี้บัตรเครดิตสูงเกินกว่า20 บาทต่อเดือนหรือถ้าเรามีรายได้100,000 บาทต่อเดือนเรามีภาระต้องผ่อนรถหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนสินค้าต่างๆสูงเกินกว่า 20,000 บาทต่อเดือนอยู่นะคะซึ่งถ้าจะให้ดีเราควรมีต่ำกว่า 15% ถึงจะถือว่าเรามีเสถียรภาพทางการเงินนะคะอันดับที่ 2 อัตราส่วนการจ่ายหนี้ทั้งหนี้ผ่อนบ้านหนี้ผ่อนรถหนี้อื่นๆถ้าสูงเกินกว่า 45% จากรายได้เช่นถ้าเรามีรายได้ 100,000 บาทเรามีภาระต้องผ่อนบ้านผ่อนรถหนี้บัตรเครดิตรวมแล้วเกินกว่า 45,000 บาทต่อเดือนแบบนี้เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตนะคะคือเรามีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถชำระคืนหนี้ได้ในอนาคตอาจนำไปสู่ปัญหาถูกฟ้องร้องได้คือเงินที่เราหามาได้ทั้งหมดนะคะในแต่ละเดือนเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้มีเจ้าหนี้รอให้เราไปชำระหนี้อยู่นะคะถ้าจะให้ดูโอเคว่าพอจ่ายไหวเราไม่ควรมีอัตราส่วนหนี้ทั้งหมดเกินกว่า 35% จากรายได้คือถ้าเรามีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนเราไม่ควรจะมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถหรือหนี้อื่นๆเกินกว่า 35,000 บาทต่อเดือนนะคะเราสูญเสียอะไรบ้างเมื่อเราเป็นหนี้คุณสูญเสียโอกาสในการสร้างความมั่นคงสร้างความรู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตให้กับตัวเองสูญเสียโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนเพราะต้องเอาเงินมาจ่ายหนี้จ่ายดอกเบี้ยซึ่งถ้าคุณไม่มีหนี้ไม่ต้องจ่ายหนี้แล้วนำเงินไปลงทุนแทนคุณจะมีเงินที่งอกเงยขึ้นจากเดิมมากมีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงอาจมั่นคงถึงระดับที่คุณมีกิจการหรือมีธุรกิจของตัวเองไปแล้วก็ได้ค่ะแต่ณวันนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ก็คือคุณหยิบยื่นโอกาสให้กับเจ้าหนี้ให้บริษัทให้เจ้าของกิจการที่ร่ำรวยอยู่แล้วให้ร่ำรวยมากขึ้นในขณะที่ตัวคุณเองซึ่งมีหนี้เป็นคนอุดหนุนสินค้าและบริการของเขายังมีเงินไม่พอใช้เหมือนเดิมยังไม่ได้ขยับฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นเลยค่ะถ้าคุณเลือกเอาเงินที่หามาได้ไปสร้างประโยชน์อย่างอื่นเช่นเคยติดหนี้บัตรเครดิตตลอดซื้อของทุกเดือนพอวันที่เลิกพฤติกรรมนี้ได้แล้วออมเงินไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินคุณจะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจว่ายังไงซะคุณก็มีเงินสำรองเอาไว้บ้างแล้วเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เหมือนไม่มีหลักอะไรเลยนอกจากของที่ซื้อมากองมาเก็บไว้ที่บ้านเวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นก็ต้องพึ่งบัตรเครดิตอย่างเดียวซึ่งไม่ว่าดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมจะสูงขนาดไหนก็ไม่มีทางเลือกนอกเหนือไปจากการที่คุณจะมีเงินสดสำรองฉุกเฉินเผื่อเอาไว้แล้วถ้าคุณเก็บออมต่อไปอดทนที่จะไม่ใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วเปลี่ยนเป็นนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเช่นหุ้นทองคำหรือตราสารหนี้สมมุติคุณเลือกที่จะเก็บเงินเดือนละ 2,000 บาทแล้วนำไปลงทุนโดยซื้อเป็นกองทุนหุ้นที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 7% ต่อปีทำแบบนี้สัก20 ปีเช่นเริ่มตอนอายุ25จนถึง45ในตอนที่ลงทุนครบ20 ปีคุณจะมีเงินประมาณ 1,41,000 ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากการออมเงินเดือนละ 2,000 บาทใน20 ปีจากหลักพันสามารถกระโดดไปเป็นหลักล้านได้เพียงแต่ต้องอาศัยเวลาค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้โอกาสที่เราจะเข้าถึงการลงทุนก็เปิดกว้างและทำได้ง่ายขึ้นค่ะเพียงแค่เราเปิดบัญชีแล้วก็ลงทุนผ่านช่องทางออนไลน์หรือแอปของธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆก็ทำได้แล้วค่ะและสำหรับคนที่มี capacity หรือศักยภาพที่จะเก็บออมได้มากกว่านั้นสมมุติคุณเป็นคนติดช้อปปิ้งที่แก้ปัญหานี้ได้แล้วโดยคุณนำเงินที่เคยซื้อสิ่งของปีละ 100,000 บาทไปลงทุนแทนเลือกเป็นหุ้นหรือกองทุนหุ้นที่ให้ผลตอบแทนประมาณ 7% ต่อปีตั้งใจลงทุนต่อเนื่องทุกปีเป็นเวลา10 ปีคุณจะมีเงินในส่วนนี้ประมาณ 1,380,000 บาทจากเงินลงทุน1 ล้านบาทมีผลตอบแทนที่งอกเงยขึ้น 380,000
เกือบ 400,000 บาทนะคะและถ้าสมมุติว่าคุณลงทุนนานขึ้นเช่นเปลี่ยนเป็นลงทุน20 ปีทราบไหมคะว่าคุณจะมีเงินถึง 4,99,000 เกือบ 4,100,000 บาทเลยนะคะเมื่อเทียบกับการเก็บเงินไว้เฉยๆ20 ปีปีละ 100,000 บาทคุณจะมีเงิน2 ล้านบาทแต่พอคุณนำเงินไปต่อยอดโดยการลงทุนคุณจะมีเงินเพิ่มขึ้นมาเป็น4 ล้านบาทซึ่งอย่างที่บอกว่าปัจจุบันนี้การลงทุนทำได้ง่ายขึ้นเบื้องต้นคุณอาจจะไปที่ธนาคารก่อนแล้วก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ด้านการลงทุนที่มีอยู่แทบทุกธนาคารอาจเริ่มต้นเป็นกองทุนหุ้นไทยกองทุนดัชนีหุ้นก็ได้ค่ะค่าธรรมเนียมไม่ได้แพงมากนักเราต้องการผลตอบแทนที่ล้อหรือว่าเกาะไปกับดัชนีหุ้นบ้านเราสามารถชนะเงินเฟ้อได้ในระยะยาวมีผลตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์นะคะคนที่ยังไม่เคยลองอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นแบบนี้ได้จริงๆเหรอแมวอยากให้ทุกคนที่มีหนี้อยู่ในขณะนี้มีกำลังใจแล้วลองพิสูจน์ด้วยตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเห็นผลลัพธ์ว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนที่เราเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินแบบผิดๆที่เคยให้ความสุขกับเราเพียงช่วงสั้นๆตอนที่เราได้ซื้อของตามใจตัวเองมาเป็นคนที่มีความอดทนมีความหนักแน่นรู้จักที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นและที่มีประโยชน์ต่อชีวิตเราจริงๆค่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ติดหนี้บัตรเครดิตเยอะมากถ้าคุณอยากออกจากวงจรการเป็นหนี้จริงๆคุณจำเป็นต้องเลิกใช้บัตรเครดิตไปเลยค่ะหรือเหลือเพียง1 ใบติดกระเป๋าไว้เท่านั้นแต่ไม่ต้องใช้นะคะยกเว้นว่ามีเหตุการณ์ที่จำเป็นจริงๆเพราะบัตรเครดิตเป็นเครื่องมือให้คุณก่อหนี้ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือคุณก็จะก่อหนี้ไม่ได้อีกหรือถ้ายังทำได้ก็จะทำได้ยากกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่มีเครื่องมือพร้อมใช้งานแบบก่อนหน้านี้มันเหมือนกับถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาของเราจริงๆเราต้องรู้ก่อนว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ปิดหรือกำจัดจุดอ่อนนั้นซะถ้าเราไม่ทำปัญหามันก็ไม่สามารถหมดไปได้ค่ะขอบคุณมากนะคะที่สละเวลารับฟังหวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะแมวฝากช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ